homemade food. What is it? Dry beef. Dried beef or what? Tofu. Tofu. She said like daughter favorite. Japanese curry, macaroni, and what is this one? เหมือนดูดกลิ่นมันรักจังแม่ไปเนี่ย คอลเลกชันใหม่จากวอลิเชนสวยมากทุกคน ปกตินินจะใส่แหวนของแบรนด์นางไม่ได้เลยเพราะว่าทำไซส์ใหญ่นะคะ รอบนี้นางทำมีไซส์เล็กสำหรับคนนิ้วเล็กด้วยสวยมากเลยเป็นฟีลแบบมินิมอลชอบมาก เหมาะกับคนที่แบบไม่ค่อยชินกับการใส่แหวนนะคะ ลองเริ่มจากการใส่แบบเส้นที่มันเล็กๆวงที่มันเล็กๆมินิมอลแบบนี้ดู แล้วก็มีกำไลเส้นเล็กน่ารักมากสร้อยโอ้ my gosh ปังมากแล้วแบบออกบ่อยมากเสื้อวันนี้ก็สวยนะคะของ Looney Store นางเป็นแบบบอดี้สูทนะคะเป็นกางเกงข้างในนี้ปึ๊บใส่ออกมาแล้วสวยมากนินก็คือแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็เช้านี้วันนี้ยุ่งมากเดี๋ยวจะกินข้าวเช้าแบบไวๆแล้วก็จะมีไปเลเซอร์กิกกี้ที่เราแบบไม่ได้เลเซอร์มา 3-4 เดือนแล้วเพราะว่าขนน้องแทบจะไม่ขึ้นเลยผ่านมาก็เริ่มมีงอกขึ้นมาบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะไปเลเซอร์นะคะกับเลเซอร์ขนรักแร้แล้วก็มีไปอีเวนท์ที่พารากอนนะก็ยังไงก็เดี๋ยววันนี้จะพาแบบไปตามติดชีวิตทั้งวันเลยเริ่มจากการกินข้าวก่อนเร็วๆกินง่ายมากดิฉันกินไข่ต้มตำมะเขือแบบภาคเหนือนะคะแล้วก็กินกับข้าวสวยเป็นของที่เหลือจากเมื่อวานโดนแม่สอนมาว่าห้ามกินทิ้งกินขว้างแล้วมันติดเป็นนิสัยทุกคนเวลาเรากินอาหารเหลือเราจะเก็บไว้ตลอดไปกินร้านอาหารอะไรเงี้ยเห็นนินเป็นคนสั่งเยอะถ้ากินไม่หมดก็คือนินจะห่อกลับบ้านตลอดนะคะก็กินคู่กับมะเขือเทศหน่อยมีฟองเต้าหู้ทอดหั่นชิ้นเล็กที่คุณแม่ส่งมาให้เป็นของขวัญวันเกิดน่ารักมากคุณแม่ก็คือรู้ว่านินชอบกินฟองเต้าหู้มากๆนะคะนางก็ไปซื้อที่ตลาดแล้วก็มาทอดให้ส่งมาให้จากที่บ้านน่ารักมากอร่อยมากตักเลยหนูนี่ฉันมีคนมาคุม2 คน ด้วยครับ เกียรติการสวัสดีครับอะน้องๆมาอีเวนต์เป็นเพื่อน นิวเล่าให้ฟังซิว่าแบบประวัติการเดินพารากอนคืออะไรแล้วก่อนนั้นเนี้ยนินตอนที่สมัยเป็นบ้านนอกเข้ากรุงอะเขาแบบจะไม่ค่อยกล้ามาเว้ยไม่กล้ามาเดินพารากอนเพราะรู้สึกว่ามันแบบเป็นพื้นที่ของคนแพงๆแล้วนิวก็แบบ ไม่กล้าเดินเคาน์เตอร์ไม่กล้าเดินบิวตี้ฮอลล์ ไม่กล้าเดินบิวตี้ฮอลล์รู้สึกว่ามันแพง นิว อะไร จะ เงี้ย ชอบชักชวนเพราะนิวเป็นคนชอบนิวเป็นคนเมื่อก่อนใช้ SK2 ตลอดชิคก็ว่านิวใช้ครีมแพงนิวใช้ครีมแพงนิวใช้ครีมแพงนิวก็แบบว่าพี่นินลองดูมันก็ดีเด้อแล้วนิวก็พาไปแบบเคาน์เตอร์รามแมอะไรเงี้ยเราก็แบบเกรงไปหมดทำตัวไม่ถูกเลยว่าต้องทำตัวยังไงพวกพี่นินอ่ะจะยังไม่กล้าเข้าเมื่อก่อนแบบมึงไม่กล้าเข้ากูไม่ไปนะอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็คือแบรนด์ใหญ่ลืมเดินสับขาลืมพี่น่ารักมากเลยอ่ะ
Why you don't know Why you don't know Bunny มีดอลลี่หมุนมีดอลลี่หมุนมีดอลลี่หมุน เมื่อวานแบบนี้ก็คือเปิดเพลง Poetry of the Sea กวนตีนไม่หยุดอยู่ในมุมที่คุ้นเคยกันอีกแล้วทุกคนน่าสดกินข้าวและวันนี้คือวันที่11มิถุนายนเป็นวันเกิดของนินเองนะคะอายุ32แล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์อาหารมื้อวันเกิดก็สุดแสนจะสเปเชียลข้าวมันไก่พิเศษตับแอนผัดถั่วแขกนะคะจริงๆนี่บอกว่าอยากจะแบบพาไปกินบรันช์ดีๆอาหารดีๆรับวันเกิดหน่อยแต่นี่รู้สึกว่านี่อยากกินข้าวมันไก่จริงๆก็เลยสั่งข้าวมันไก่ประตูน้ำมาชื่อร้านข้าวมันไก่โกอ่างนะคะลองดูน่ากินมากแล้วแบบชอบที่ให้น้ำจิ้มมาแบบโคตรฉ่ำชอบใส่น้ำจิ้มเยอะๆอร่อยมากเพื่อนต่างๆส่งของขวัญมาให้น่ารักมากเลยขอบคุณทุกคนนะคะเรามาดูกล่องแรกดูทรงเป็นเหมือนแบบขนม Happiest birthday to our special girl Ninin. We hate you. We forever. hate you. We know if you want to get the world, you can get it, but we also know you love these cookies and sweets. Happy birthday from Archie, Brian, Barbell, woof woof. น่ารัก น่ากิน แบรนด์บูกาวิลน่ารักกับเรียนส่งเลยส่งของมาให้ดูตลอดนะคะขอบคุณค่ะWhy our birthday dinner with my fancy dress I just had a salad. โอ้ตอนแรก We'll get food and go. พร้อมเวอร์แต่เวลายังไม่พร้อมแต่เราอะพร้อมก่อนเวลาเวอร์all black นะคะวันนี้ Seem like the whole city go against me. Every time I'm in the street, I hear yak, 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 yak. Man down, where you from, nigga? Fuck who you know, where you from, my nigga? Where your grandma stay, huh, my nigga? This mad city I run, my nigga. คุณเราทำท่าได้ปะเก่งเก่งเก่งรอเองเหมือนเชียร์มวยอะมึงมันไม่ใช่แบบนี้นะอันเนี้ยแม่งเมาปกติมันแบบเรียบร้อยแล้วเร็วอีนี่ก็เหมือนกันนะเปิดขาเว้ยมึงมีนิวหลับอ่ะไม่ไหวอ่ะซิกเนเจอร์ของนิวนอนตั้งแต่3 ทุ่มสรุปวันเกิดใครไม่รู้ไปส่งนี่เชื่อลุกว่าวันเนี้ย
And if the sky falls now, it's gonna be alright. 'Cause I got you here tonight. Ooh, it's gonna be. If tonight is my last, what I gotta do? If tonight is my last, I wanna spend it with you. Hey, and if the sky falls down, it's gonna be alright. Because I got you here tonight. Oh, it's gonna be alright. If an angel came down to me, asked what I would do differently, I would say nothing, you see. I love someone truly.